สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง My Romance Scammer วันนี้นะครับเราจะมา react EP 8 กันหลังที่เรา react EP 7 ไปเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์เนี่ยเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยก็คืองานแต่งล่มแล้วทีนี้เนี่ยไปเนี่ยโดนไล่ออกจากตระกูลพร้อมนอตด้วยเพราะนอตเนี่ยอยากโชว์เท่โดยการแบบเดินเข้าไปบอกเจ้าสัวบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะ ถูกต้อง อะไรเฮียต้องไล่น็อตด้วย ใช่ อาก็บอกว่าโอเค จัดไป ไปแล้วไปแบบตัดเครดิตตัดบัตรเครดิตตัดทุกอย่าง ไม่เหลือ ไป อะไรเลย ไม่ให้เหลืออะไรเลย คอนโดก็เข้าไม่ได้ ใช่ น็อตเกือบถอดเสื้อทีนึงนั้น ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุการณ์หลังจากงานแต่งล่มเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันต่อกับ EP 8เลยครับมา ครับ อันนี้ย้ายมาอยู่บ้านทิม ซักผ้าเอง ใช่อันนี้ตลกอันนี้ตลก ลื่น ทำอะไรผมเปล่าโอ๊ย โอ้ อะไร โอ๊ย สมน้ำหน้า บ้านตัวเองไม่ดูแลให้เรียบร้อย คนอื่นมาใช้แล้วเรื่องน้องยังมีหน้ามาขำอีกคุณอาจเกรงใจหน่อย นี่ผมอุตส่าห์ให้อยู่ฟรี เสื้อผ้านี่ก็เสื้อผ้าผม ผมไม่อยู่ฟรีหรอกนะ สดใส เดี๋ยวผมหาเงินมาใช้คืนแน่มันหมดไม่ต้องหาเงินมาใช้ผมก็ได้ ผมไม่อยู่ฟรี จะอยู่ไปเรื่อยๆก็ได้เลยนะ ผมไม่ติด นี่ อะไรอีกันผมอยากหย่าวันนี้เหรอ วันนี้ผมไม่ว่าง พรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้เหรอ โอ้พรุ่งนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนตกหนัก แนะนำให้อยู่แต่ในบ้านทำตัวน่ารักไม่วุ่นวาย คุณกวนผมเหรอ ผมไม่ได้กวนนี่ดูพยากรณ์อากาศเนี่ยเขาบอกแบบนี้จริงๆ คนน่ารักคนงดออกจากบ้าน เขาบอกว่าคนหลอน โอ๊ย โอ้ยอยู่โดนอีก โอ๊ย นั่นไง ผมปล่อยรุนแรงจังครับ หยุดปาของได้บ้างหรือแล้วคุณจะพูดเรื่องเรื่องตรงไหน ก็ผมบอกแล้วผมไม่อยากหย่าใช่ไหมอยากหย่าก็ไปฟ้องสิหยุดปาของแล้วนะ ไม่เก็บด้วย ไม่เก็บ ซีนน่ารักในการเปิดตัว แค่นี้เหรอ ใช่ เย่ โอเค ไปต่ออ๋อ เอา ผม งี้ ขอ ต่อ อธิบายสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในที่นี้ ให้ทุกท่านได้ท ซี ราบ นนี้ตำนาน หลังจากที่ทุกท่านเซ็นสัญญาฉบับนี้แล้ว ถือว่าทุกท่านตัดสินใจจะขอระงับข้อพิพาทที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมด ทุกท่านจะไม่มีสิทธิ์ในการเรียกร้องสิ่งใดต่อกันอีก จะไม่มีการดำเนินคดีทางแพ่งหรือเปล่าประกาศทำให้อีกฝ่ายเสียหาย หากมีข้อสงสัยให้อ่านเอกสารสัญญาฉบับนี้และทบทวนอีกครั้งนะครับ และเพื่อเป็นการตอบแทน เอ็นดู คุณทีม จ่ายเคลียร์ ตก จ ล บ งจะชำระค่าเสียหายให้กับพวกคุณทุกคน รวมกันเป็นจำนวนเงิน 69 ล้านบาท อันนี้คือเราจะเกิดเรื่องเหรอ ใช่ แก้ปัญหาด้วยเงิน ซองหนามากนะซองสุดท้าย ที่รอเล่นค่ะน้องทิม ใช้คืนหมดเลย เขาจะเต้นเปล่า โอ้ย นี่มึงยังโชคดีนะ ที่ฝั่งครอบครัวไปอ่ะเขายืนยันที่จะมาเอาเงินค่าสินสอดมึงเลยมีเงินมาจ่ายค่าเสียหายแบบเนี้ยแต่พูดก็พูดเถอะมึงพลาดขนาดนี้ได้ไงวะมึงก็รู้นะเว้ยว่าการคบซ้อนแบบเนี้ยในทางกฎหมายอ่ะมึงไม่มีทางรอดได้เลย แต่ถ้ากูไม่ทำแบบเนี้ย กูจะเอาเงินจากไหนไปคืนคุณประสิทธิ์มึงอย่าลืมนะเว้ยกูมีหนี้ที่ต้องจ่ายทุกเดือนอ่ะ คือตอนเนี้ยมึงไม่มีเงินเหลือแล้วเลยใช่ไหม เหลือแล้วเลย กูก็ยังพอมีนะ นอกจากบ้านกับรถที่กูไม่คิดจะขายแล้วอ่ะ ในบัญชีกูเหลือเงินตั้ง15 บาทเลยนะเว้ย โอ้โหยืมสัก5 บาทปะ ไม่เยอะ จากที่ทุกคนทราบวันนี้ว่า พูดทำไม ถูกถอดออกจากรายชื่อผู้ได้รับผลประโยชน์ของตระกูลจีรัมย์ อันนี้ขึ้นไปเบียวมาก หลังจากนี้ ชีวิตของเราทั้งหมดขึ้นอยู่กับทรัพย์สินที่เรามีอยู่นะตอนนี้ทำหน้างงอะไรกัน ก็ทำไมเฮียไปใช้คำพูดแบบเนี้ย น้องหมายความว่าไง มันเหมือนอยู่ในห้องประชุมบอร์ดบริหารอะ ไม่เหมือน เศร้าเฮียไป เฮียพูดแบบนี้เป็นปกติ เฮียก็ว่าไงครับ ครับครับ นาย เฮีย จดบันทึกการประชุมวันนี้ด้วย ครับคุณไป อ๋อ นี่ไงชุดอะไรนั้นอยู่ อะไรคือจดบันทึกการประชุมนะจดในโทรศัพท์ก็ได้จดอะไรอะ คนใจมั้ง นี่คือชุดแต่งงานของเฮีย น่าจะเอาไปขายได้ กับเงินอีกประมาณ
CEO กูพกตังค์น้อยมาก พอกันเลย 327 บาท ย่ำแย่มากแต่ชุดแต่งงานนี่น่าจะเป็นแสนนะ มีใครมีเงินเท่าไหร่บ้าง เป็นล้าน ส่วนของผมเงิน250 ล้าน ที่น็อตเคยให้ ผมคืนน็อตไปแล้วครับ น็อต ตอนนี้เงินนั่นอยู่ที่ไหน ห้องนอนน็อตอ่ะมันคือเป็นเงินสดไงมันก็วางเป็นกระสอบไปมันเลยเอาไป นายก็อีกคน ไปคืนเงินเขาง่ายๆทำไม เอ้า นี่พูดตลอด บ้าไปแล้วเฮียไปกู คุณไปจน เฮ้ยเสียงเลยเหรอ เฮ้ยดีอันนี้ดีกว่าคุณไป แล้ว โจน แบบการ์ตูนอยู่ โอ้ยทีมเราเอาเงินของมีค่ามานับอยู่อ่ะเพราะว่าเฮียไปอยากรู้ว่าด้วยเงินเนี่ยเราจะใช้ชีวิตได้กี่วัน อ๋อ โหเฮียทีมพกแหวนไปติดตัวตลอดเวลาเลยเหรอ พกไว้อะเพื่อขอแต่งงานอีกรอบ โอ้โห ขอบใจ กูเลยเชื่อเลย อยากจะถามเก่งอีก เอาแล้วมา คงจะมีเป็นบางครั้งที่เราไม่เข้าใจ ทีนี้ไทยนะ ขอเพียงแค่เรา มาเป็นแบบอินสตูเมนทัล ยังจะกล้าอยู่นะทีม ก็ทีมมันไม่ได้เอาไปเลยสักบาท มันก็เลยนี่ได้ มันไม่เอา แล้วก็ยกใส่แหวนวงนี้ส่วนน็อต ไม่มีเงินหรือว่าทรัพย์สินนอกบัญชีตระกูลบ้างเหรออากงเคยให้เงินน็อตนอกระบบตรงนี้ ไปเบเกอรี่ ประมาณนี้ก็คือทรัพย์สินที่มีเนี่ยไม่มีเลย ใช่ ถ้ามี327แล้วก็แหวนที่ไม่ขาย มีสูตรที่คุณไปบอกว่าเอาไปขายได้แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อืม อย่างน้อยก็ต้องมี น่าจะแพง เป็นล้านนะ ของระดับ CEO แต่ว่าคุณไปเขา ไทยว างแผนระยะยาวไงเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้ขายแล้วรีบเอาเงินมาใช้อาจจะว่าวางแผนว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน เอาจริงๆนะ300เนี่ยจริงๆอยู่ได้นะถ้าพูดจากใจนะ300เนี่ยจริงๆอยู่ได้ประมาณเดือนกว่า คุณอยู่ยังไง ถ้าจะอยู่แบบประหยัดจริง ๆ ใช่ไหม ๆเราอะสั่งข้าวเปล่ามาใช่ป่ะ ข้าวเปล่า ข้าวเปล่ามา อ๋อข้าวเปล่าข้าวสารเลย เขาแล้วไม่มีไฟอ๋อมีไฟบ้านคุณ มีไฟบ้านผมสั่งข้าวเปล่ามาใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราไปขอโครงเป็ดในร้านสุกี้ อ๋อ โครงเป็ดในร้านสุกี้เนี่ย แล้วเอามั มันเป็นแฮก แต่มันต้องเป็นเหลือๆนะ ใช่ไปขอโครงเป็ดเอากับน้ำราดเป็ด เป็ด สนใจ แล้วเราก็กินอย่างเงี้ยทุกวัน แต่ถ้า เดือนหนึ่งอะอยู่ได้ คงเป็ดหมดนี่ว่าน้ำปลาขอเขาเหยาะๆได้เผื่อไว้ใส่ถุง ผัก น้ำซุปไงที่มากับเป็ดอะ ไม่มีผักเลยนะ ไม่ ไม่เป็นไร โอ้ยยังจะ โอ้ยจะเอา โพัฒนาการอะไรอีกแต่ว่า เอาพันเยอะ โครงเป็ดอะอยู่ สุด ได้ ท้ายคุยกันไปคุยกันมาก็ได้รู้ว่าทรัพย์สินที่เหลืออยู่เนี่ยคือสิ่งที่น็อตแอบไปเปิดก็คือร้านนะครับผมใช่มันมีผ่าน นี่มาที่ร้านละของโน้ต ซีนนี้ เฮียยอมรับนะ ว่าขนมของร้านน็อตกับเพียวอร่อยจริง เสียงมึงหล่อนะ เสียงมันหล่อเซลดิเซลเลย เชิญเข้ามานะ แต่ เสียงหล่อจังวะนี่อยู่ครับ แต่อะไรกัน เขา เฮีย ติดมัดนี่ไง แต่ถ้าขายแบบนี้ต่อไปเนี่ยอีก10 ปีก็ยังไม่ทำกำไร ร้านนี้เนี่ย เคยทำกำไรนะครับ แต่กำไรวันเดียวเนี่ยไม่นับเป็นกำไรหรอก 50 บาท พี่จะอะไรเยอะแยะ ถ้าเฮียอยากได้กำไรจริงอ่ะ เดี๋ยวพี่ออกส่วนกำไรให้เฮียยืมก่อนก็ได้ ถ้าเพียวทำแบบนั้นเนี่ยจะเรียกว่ากำไรได้ยังไงล่ะ พวกคนรวยไม่ใช้เงินแบบว่า บ้า บ้ามากเลย น็อตห้ามเป็นหนี้และก็ห้ามสร้างปัญหาเด็ดขาดทางเดียวที่เราจะรอดจากปัญหานี้ คือเราต้องทำให้ร้านนี้มีกำไรให้ได้ อืม เอาเป็นว่าเฮียขอสมัครเป็นพนักงานดูแลหลังร้านเฮียขอค่าจ้างแค่วันละ500 บาท และเฮียการันตีว่าผลประกอบการของร้านน็อตกับเพียวจะโตขึ้น 500 บาทคุ้ม อันนี้ออกแนวบังคับไม่ได้มาขอเลยนะ ถ้างั้นน้องรับเพียงก็ทำงานครับ งั้นเริ่มจากตัดต้นทุนวัตถุดิบและเมนูที่ไม่จำเป็นก่อน เดี๋ยวก่อนหยุดเลยครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เลยติดเดี๋ยวได้ ไม่ได้ อ๋อนี่ฮะมัวชัวร์ชัวร์ ผมอยากให้คุณคิดเมนูจากของที่อยู่ในตู้เย็นนี้ห้ามสั่งวัตถุดิบเพิ่มจนกว่าของในตู้เย็นจะหมด นี่เฮียท้าผมเหรอ
แต่ทำได้นะครับ เฮ้ยเฮียทำไมซาวเหมือนรายการแข่งทำอาหารเลยอะผมท้าคุณด้วยวัตถุดิบทั้งหมดในตู้เย็นนี้ ที่คุณท้าผมเหรอ ไฟติ้งเพื่อน ไอ้น้องมันทำอะไรบ้างวะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูไปเดี๋ยวรู้ คุณครับ เนี่ยเขาตัดต้นทุน เขาดูมาโรงงานสแกมเมอร์อยู่ สีใจด้วยนะครับ แต่คุณไม่ใช่พนักงานร้านนี้แล้ว ได้หรอ เชิญครับ เขาตรงนั้น อ้าวพี่กลับมาช่วยเปิดร้านแล้วเหรอคะ ครับ โอ้แม่ง ไม่อะ กลับสวัสดีครับวันนี้รับอะไรดีครับ เป็นสจวต อเมริกาโน่ไส้ปลาแบบไทย กว้าง ครับใช้ร้อนไหมเนี่ยนี่จะมาจีบเลย นี่คุณไปนั่งวินกับไอ้ เอาจริงคุณทีมอะอยู่ที่ พี่ทีมกลับไปได้ ทีมนี้ เฮ้ยเป็นแม่บ้านทำอาหารอยู่บ้าน วันนี้ข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปพักกำลังร้อนเลย เนี่ยแหละ500หมดละกับมือนี้นี่คือ500สุดท้าย 500ของไปด้วยซ้ เฮ้ยผมมีคูณ15 บาท ำ515 ใช่ มาเนื้อหาว่างผมไม่ได้ตังค์ ยอมไม่เขาจับมือโอ้ พัน โห คืนไปแล้ว เดินเด็ก ผม เลย กับหอเอา นี่แล้วตักจำได้ไม่ใช่ทีมใจ ไข่ ดี เยี่ยว มาม าก ตักให้น้อยเพียบ คุณกินให้ได้เลยเอา เออ ไปเอา เดลิเวอรี่ อันนี้เป็นเดทไปเลย พักเลย เริ่มเข้ามือแล้วเข้ามือแล้ว เลยแบบ เฮียไม่ยอมให้เฮียไปอะมาบอกว่าด้วยตามใจชอบแบบนี้หรอกนะเฮียเลิกหาเรื่องเฮียซะทีเถ ชอบ อะ ลากูช็อกโกแลตก็ต้องเป็นลากูช็อกโกแลต เพียวแต่เฮียว่าช็อกโกแลตที่ใช้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมาจากเบลเยียมก็ได้ แต่มันเป็นสูตรที่เพียวคิดเขาขึ้นมาไงโต๊ะโตช็อกโกแลตแบชมันต้องใช้ช็อกโกแลต โตโตช็อกโกแลตแบช เป็นต้าโตช็อกโกแลตแบชไหมไม่ใช่ผมไม่ยอมให้เฮีย มาแล้วสุดหล่อ มาทำไม ทำงานหนัก ผมแค่อยากลองชิมขนมร้านน้องบ้างหมดไม่มีเหลือหมดแล้วขายดีแบบนี้นะครับพนักงานเพิ่มไหมไม่รับดูแลกันเองได้ แน่ใจว่าดูแลเองได้ ช็อกโกแลตเย็น โอ้พี่อยู่นี่หลับยังหล่อ หลับจริงไหมเนี่ย มือละมือ สีนี้เขามาน อนโคตรการ์ตูน ไม่เป็นไรอะน้อง รอเฮียทีมมาทำอะไรอ่ะ พอดีเฮียกะว่าจะมาสมัครหาทางเนี่ยไม่ได้เลยหรอ ชอบตะโกน เฮียไป ไคเตอร์จัด ไม่อยากให้แบบถ้ามีใครสักคนมาช่วยเราตอนที่มีเซ็ตหมูร้านใหม่อ่ะก็ดีไม่ใช่หรอ มีหาวด้วย หาวจริง หาวจริงเหรอ หาจริง ไม่เอาอะไรแล้วสินั่นแหละ งั้นผมมา ขอดูหน่อยไทยซีนนะ หรือว่าเฮียอยากหาอะไรทำมาเรื่องงานไหนไม่อยากรู้ว่าผมไปหาที่ไหนใครจะอยากรู้ หนักเลยนะโอ้โห เฮียทำงานคนนี้เลยนะ เป็นกัปตันเรือแล้วน้อยอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนเฮียต้องคุยกับ manager buyer เจ้าใหญ่เขาสนใจรับขนมของเราไปขายต่อ ให้ผมส่งไหมไม่ต้องมายุ่ง ประมาณนี้ในคัดนี้ก็คือเราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างล้มลุกคลุกคลาน ครับ เราก็มีการแบบว่า start business ใหม่ก็คือ Don't Break My Heart เนี่ยคืออาจจะเป็นธุรกิจที่ติดตัวแดงหลายไตรมาส แต่ว่ามีเขียว เขียววันนี้เท่าไหร่ด้วยนะ 150 บาท 150 บาท แต่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปละ เพราะว่าคุณไปเนี่ย step down จาก Empire และ step up มาอยู่ step up ที่ Don't Break My Heart เรียบร้อยแล้ว การตัดสินใจแย่ที่สุดในชีวิตของผม ครับ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบว่า Don't Break My Heart เนี่ยจะรุ่งหรือจะร่วง ครับผม จะสู้สุรีได้ไหม ใช่ผม เออ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ดูกันต่อดูคนอื่นเขากินของอร่อยนะพออยากจะกินเองก็กินไม่ได้การ์ตูน เป็นไรเนาะ โอ้ยมาไม่อยากทรมานอ่ะ ไม่อยากเห็นของอร่อย แบบกิน
โอ้ร้องมาอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะลูกค้าคนพิเศษ ช่วงนี้เรามีเต้นชาเลนจ์ติ๊กต็อกอยู่ด้วยนะคะ ติ๊กต็อกเหรอครับ โอมกล้าสั่งมาละ นี่ต้องได้กินฟรีเหรอ ใช่ได้กินฟรีชิ้นเดียว ทำสิ นะโอเค1 2 3 ไอโอมกาสั่งเต้นโคตรจริงจัง แต่ ก็วันเขาเต้นแบบนี้อ่ะ ไม่ เดี๋ยว เนี่ยไม่ได้มีความบอกก็ไม่มีผู้ชอบมา 1 ชิ้นเหรอ 1 ชิ้น ทวน ถ้วน ไม่แบ่งด้วย วัน กินคนเดียวเลย นี่สินะรสชาติของความเป็นมนุษย์เฮ้ยว้ายลิ้นอะ ไฟพี่ตองเหรอ เฮ้ยน็อตลืมแบ่งให้พี่ยูเลยอ่ะ อ้าว ไม่เป็นไร ไรใช่ เฮ้ย เฮ้ยสุดท้ายน็อตแบบมาก อร่อยมาก โหยังไม่ได้รสชาติเลย นิดได้แล้ว เดียวมากพี่ยูแต่ดีนะชอบ นี่ นี่ลงติ๊กต็อกแล้วดังเลยเป็นดารา ไอ้ดาราเลยแบบแป๊บเดียวเลย น็อตเขินไหมล่ะ เจ็ดกับ กันกัน อุ้ยอันนี้อร่อยไหมล่ะ ลูกเขินไหมล่ะไม่อร่อยดีมัน ไม่แต่พี่เขิน โฆษณาด้วย1 กลุ่มจ่ายมาถ้าดี อ๋อ จริงๆน้องมันแซวนะไอ้พวกสาววายตัดออก Good morning เออนี่ดีนี่ดีนี่ดี ซีนี้ดีซีนี้ดี นั่งสิ โคตรตลกขำพี่จูน เอามา ทำไมเฮียทิมเขามากินข้าวคนเดียวครับโอเค ผมโอเคครับคุณทิมเขาอยากกินข้าวคนเดียว ใช่น็อตเฮียกินข้าวคนเดียว ส่วนไปเนี่ยเขาเหงาเฮียก็เลยมานั่งเป็นเพื่อนไปกินข้าววันนี้โอเคนะโอเคเฮียแล้วที่ไปคุยกับโพแทสเซียมสไลเดอร์สลิมอะครับ คุณเชี่ยวไบเออร์แปลว่าผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้าเอาจริงๆเฮียว่ามันก็น่าสนใจ เขาอยากเอา แถมสลิมด้วย ตามร้านสะดวกซื้อซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆรายได้ต่อวันของเราคงเกินเป้าไปเยอะเลยครับ เราจะกลับมารวยแล้วเหรอเฮีย ใช่ แต่เฮียว่าเรายังไม่พร้อม แจ๊สดนตรีแจ๊ส ทำไมล่ะครับคุณไป ก็ถ้าเราตกลงดีลนี้ เราต้องเพิ่มจำนวนของ เพิ่มจำนวนคนอีกหลายเท่า ถึงจะทำตามออเดอร์ที่เขาสั่งได้ ซึ่งมันต้องใช้เงินหลักล้านที่เรายังไม่มีในตอนนี้ แล้วถ้าเรากู้เงินคุณเพียวล่ะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าคุณป่ายไม่อยากจะยืมเงินใคร แต่ถ้าเรายืมมาเพื่อต่อยอดทางธุรกิจเนี่ย ผมว่ามันก็ make sense นะครับ ฉันติดต่อถามเพียวเรียบร้อยแล้ว เพียวบอกว่าถ้าเงินหลักล้านเนี่ย เพียวเองก็ตื่นเหมือนกัน นี่เราไปเที่ยวช่ำเลย เพียวก็คงถูกกดดันมาจากทางครอบครัวไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเรามากนะ เอามิตรภา ถึ พ งเรื่องที่เราก่อมันจะไม่ได้เป็นข่าว เขาห้ามเลยโดนห้ามเลยเขาไม่อยู่แล้วแต่เขาโดนห้าม กันหมดแล้ว โพแทสเซียมสลิม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮียจะลองหา มีคัดมีรอบเดียวด้วยเหรอ ทุกคนสู้ จริงเราเล่นกันหลายรอบ 3 รอบ ตัวต้นเรื่องเลยเงียบไปเลย ๆครับผม มากินข้าวดีกว่า ยังเล เฮ้ ย ยคันนี้ตลกอ่ะ ครับ นี่คุณเอาเงินจากไหนมาปิดร้านแบบนี้นะ คนไม่มาสนใจเรื่องนั้นหรอกนะผมเอารถไปวางกู้มา อย่าใช้เงินเกินตัวสิ รู้ไหมว่าชื่อของผมกับคุณมันผูกกันอยู่ ผมไม่อยากใช้หนี้คุณก่อนนะ ผมแค่อยากให้คุณได้มีเวลาดีๆเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองแล้วนี่ทำไมคุณถึงยอมกินข้าวผม ผมอยากอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง ผมขอคุยเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆหน่อย
นี่เกื้อให้คุณมาคุยเรื่องนี้กับผมใช่ไหม ใช่ เขาเป็นคนแนะนำให้ผมมาอยากกับคุณ ก็มึงเรื่องให้กังวลแทนไปอ่ะถ้าไปเกิดทะเบียนกับทีมอยู่โฉนดที่ดินที่ไผ่นี่คือตอนเนี้ยจะตกเป็นทรัพย์สินร่วมระหว่างไปกับทีมทางที่ดีเนี่ยเพื่อว่าไปอยากกับทีมเรียบร้อยก่อนแล้วจัดการเรื่องทรัพย์สินตรงนี้ให้ดี เพื่อเอาโฉนดมาให้ แต่ถึงเกื้อจะไม่ได้แนะนำผมก็ยังอยากหย่ากับคุณอยู่ดี คุณคิดดูสิ ผมแทบไม่รู้จักคุณเลย ผมแต่งงานกับใครก็ไม่รู้ คุณเข้าใจผมใช่ไหม ผมขอละหย่ากับผมดีๆเถอะ อย่าให้เรื่องมันไปถึงศาลเลย ถ้ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์อะผมไม่เอาหย่ากับคุณก็ได้แต่ผมขอกินข้าวดีๆกับคุณอีกสักมื้อได้ไหม อ้าว เดี๋ยวกลับมา เอ้ากลับมาแล้วเหรอ พี่ไปหาน้องที่ร้านมา เห็นว่าร้านปิดแล้ว ก็เลยเดาว่าน่าจะกลับมานี่แล้ว แล้ว ก่อนหน้านี้คือคุณมีเรื่องกับ พิธีมา คุณแม่มาใช่ไหม กินข้าวกัน ฮะ ใช่ไหมเราก็ต้องงงเหมือนกันวันนี้ไม่ได้เจอแฟนเลยอ่ะคิดถึงจังขอเติมแฟนหน่อย ตัวไฟล์ลูก ส่วนไหนยูกลับมาจะเจอเรื่องแม่เราจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนาะแบบทำไมตาบวมอ่ะ เป็นไรอ่ะร้องไห้มาเหรอ เอาก่อนนี้ร้องไห้มาเหรอ ใช่ เจอแม่ เจอแม่ โอ้ยเศร้าอ่ะ ไม่ร เรา อ ให้เงินคืนปะ ฮะ เอาคืนปะ เขาไม่คืน พี่ไปหาแม่นาคมา ตั้งใจว่าจะไปทวงเงินล้านหนึ่งมาคืนน้องนะ ว่าแหละ ว่าร้านอะไรอ่ะ ที่เรารู้ว่ามันเจอไม่นาน คือวันนี้ไม่น่าเข้ามาหาน้องที่ร้านอ่ะ ฮะ ไม่รู้หรอกว่าต้องการอะไรอ่ะพูดวกไปวนมามันอยากเข้าหาตั้งแต่น้องรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอ่ะน้องไม่ไว้ใจเขาหรอก น้องไปโดนป้ายยาต้นซับอะไรวะเนี่ย ไม่มีน้องไม่มีอะไรเขาไปแล้ว โอเค มาฝากพี่ยูดีกว่าทำไมร้องไห้อ่ะ ก็ปัญหาเดิมๆจบแบบเดิมๆพี่รักแม่พี่มากแต่แม่พี่เนี่ยถ้าทางจะกลับตัวยาก เพราะว่าเราก็ทำได้แค่ปล่อยเขาไปอ่ะ แล้วก็อยู่กับคนที่ยังรักเรายังแคร์เรา แล้วก็หวังว่าเขาจะไม่มาทำร้ายเราอีก มันเป็นห่วงยูมากๆนะเป็นห่วงจริง ขอบคุณนะ เดี๋ยวกลับมาอันนี้ก็เมาแล้วเรียบร้อย นี่ผมหลอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่ง่ายนะ คุณจะมีความดื้ออะไรบางอย่าง คุณชอบความท้าทาย ถึงปากจะบ่นว่าเหนื่อย ช่วงแรกผมก็เลยจับคุณเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันท้าทาย พอคุณท้าทายเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้สึกสนุก พอคุณสนุกเนี่ย คุณก็รู้สึกผ่อนคลาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมค่อยเพิ่มความเป็นสุภาพบุรุษเข้าไป โอ้โห นี่เมา คุณนี่ทำเอาผมดูโป๊เลยนะ โอ้แบบว่าดู ๆ ออกหมด เก็ต เนี่ย มีอะไรจะถามไหมล่ะ
คุณชื่อทีมจริงหรือเปล่า จริง ก็น่าสงสัยเนาะ นี่คุณไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อเลยเหรอ ก็ตอนผมเจอคุณครั้งแรกผมก็เผลอหลุดปากพูดออกไปอะตอนนั้นอ่ะมันเป็นโมเมนต์ที่พิเศษมากจริงนะมันไม่เหมือนผมกำลังหลอกคนอื่นอ๋อผมทีมครับ ผมไปครับ ผมเลยเผลอหลุดปากพูดชื่อตัวเองออกไป มันเหมือน ผมกำลังพยายามจีบใครสักคนที่อยากได้เป็นแฟนจริงอยู่ เป็นทีมมันยากไหม หมายถึงไง ก็แบบ เป็นคนที่คุณสร้างมาเพื่อผมโดยเฉพาะ ก็ยากนะแต่อย่างที่ผมบอกคุณอ่ะ มันไม่ใช่ผมเลย เอาจริงๆนะ ผมว่าคนคาแรคเตอร์แบบนั้นอ่ะ ไม่มีอยู่จริงบนโลก มันเหมือนยูนิคอร์นอ่ะวิเศษเกินจริง ทีมนิคอน น่าเสียดายนะ อยากเจอสักครั้งจัง ทีมคนนั้นอ่ะ ได้ดิ ซีนนี้น่ารักอะมันดูแบบได้ ไม่ เปิด เอาดีละ จากล่าดิ มีอะไรหรือเปล่าอย่าขำนี่มันหลุดหมดแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งจูนใหม่อีก ในครั้งอะมาสิ มันเมาจริงเลย ไม่เอาดีละ เป็นดีอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า คู่อะ คงจะมีเป็นบางครั้ง มันช้าทำนี่ก่อน เก็บความน่ารักกัน มีอะไรจะบอก ผิดเรื่อง หลับตาสิ อาจจะมีบางเมื่อวาน แบล็กวิโด บายบายทีม คงจะมีเป็นบาง คงจะมีเป็นบางวัน ที่เราไม่ต่างกัน อาจจะมีบาง วางสกอร์เองวะนะ ที่ไม่ได้เป็นดังฝัน ที่เธอนั้นต้องเสียใจ ที่ฉันต้องเสียน้ำตา แต่ว่าตอนสุดท้ายเราก็ทำกันมา มา จากนี้สองเราจะได้ ซีนนี้ดีอ่ะ ซีนเมื่อกี้เป็นซีนที่ดีนะ เป็นซีนโปรดของใครหลายคน ใช่หลายคนตั้งแต่โอ้เยอะเลยมีหลายคนชอบซีนนี้มากผม ครับ คนชอบมาก ซีนเป็นซีนที่ดี แต่จริงๆแล้วมันเป็นคืนก่อนที่เราจะไปหย่ากันก็เลยบอกว่าใช่เป็นคืนเนี่ยเดี๋ยวเช้ามาเราไปหย่ากันเลยแต่ว่าในคืนนี้เราเขาบอกว่าชวนเราไปกินข้าวอยากไปเคลียร์ใจกันเนี่ยเราจะได้จบแบบไม่มีอะไรค้างคา ครับ เป็นซีนที่ดี แต่เรามาดูกันว่าเช้ามันไปหย่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อยากขอบคุณเฉย แปลกของเราอ่ะ นี่บ้านทีมปะ ๆบ้านทีม บ้านทีม นี่บ้านทีม ไม่เกียรติมากเลย ใช่นี่มีเครื่องไม้อยู่นี่โอ้โหห้องนอนอยู่ดี เอาผ้าไปซัก คุณไปนี่หือ เกียรติไปชวนไปทำธุระที่เขตอีก ธุระ ไปทำอะไรที่เขตอ่ะ ชอบให้มีความเด็กอะไร งั้นเดี๋ยวพี่เอาภาพซักให้ก็ได้นอนต่อเถอะ ประเสริฐที่สุดประเสริฐที่สุด ลิปเปอร์เซิร์ตอ้าว ไงครับ อ๋อ นี่ไง เอาผ้าไปซักแล้วเดี๋ยวโดนละ เออ หัวฟาดไงอดยา
เฮ้ยอันนี้มันแผนการปะวะ ไม่แผน ล้มจริง แล้วก็ไปโผล่โรงพยาบาลเนี่ย ก่อนหย่าคุณทำอะไรพิมพ์ซักผ้า ใช่ ข้ามหมด กูยังชอบ อ้าวพี่ตามด้วยดิอ่ะพี่ หูดับ พี่ เอาอ๋อจะซักผ้า เออเหม่อเลยเนี่ยโอ้โหคือเป็นหมาหงอยเลยเมื่อวานไปกินข้าวคุณป่ายไม่ใช่เหรอไม่ได้คืนดีกันเหรอ ไปเขาบอกเขาอยากหย่าครูตอบผมงงเขาไปแล้ว ถึงไปสำนักงานเขตกันนี่เอง แล้วนี่พี่โอเคปะเนี่ย เฮ้ยเป็นไรไว้พี่สบาย ปอบ ที่ผมเองก็หย่าก่อนจะคบกับน้องเหมือนกัน เรายังมีหวังไว้พี่ ปอบแบบ สู้เขา หนุ่ม นะ นุ่ม ยิ้มหน่อยไปแล้วนะ ตอบแบบไม่ช่วยอะไรอ่ะตอบเอาฟิลว่าตอบ ฟิลแบบฟิลรอ ปัดอะไรโบ อะไรโบช่าง มึงไปเหอะไอ้เหี้ยไปเหอะจะไปไหนก็ไปไปไม่ได้ประโยชน์ไม่มีอะไร นี่นี่นี่ ต้องขอบคุณยูเนี่ย ท่าสวยนะ เขาอยากได้ผ้ากระจาย อ๋ออยากให้ฟิว ใช่ เหรอ คือมันจะไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางแค่อยากลองคันนี้ที่เราเดินชนกัน ตอนกลับเข้าไปใช่ เอา จำได้ เออ ผมไม่ แล้ ใช่ วทิมอยู่ไหนทำไมไม่ออกไปอีก เมื่อกี้ผมเห็นซักผ้าอยู่หลังบ้านนะครับคุณไป คุณ นี่หาเรื่องหนีหรือเปล่าเนี่ย โหหนีอะไรไม่หนี ตุยอยู่ ครูจะ คุณ สนุกอ่ะ เห็นแล้วเนี่ย คุณเจ็บตรงไหนไหมเป็นอะไรหรือเปล่าคุณนอนอยู่ จะเป็นเจ้าชายนิทราปะเนี่ย น่าเสียดาย เฮ้ย จริง ทิม อยู่ คุณธนินปลอดภัยแล้วค่ะ ผมเข้าไปได้ไหมครับ ได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ขอบคุณมากครับคุณหมอ อยู่ไปคุยกับหมอด้วยเหรอ คนไข้ฝั่งตรงข้ามตลกมาก ใครฝั่งตรงข้ามหลับ โทรศัพท์ดัง ดังไม่รับด้วย ไม่รับ ไม่ได้แกล้งกันใช่ไหมเนี่ย แล้วของใคร ทำไมไม่ดูแลตัวเองดีๆไปบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ขัดให้น้ำตรงนั้นออกอ่ะ ผมขอโทษ ที่รับเป็นแบบนี้อีกแล้วนะไปไม่ชอบเลย หลุดปาก จะไปยากกันแค่เรียกกันว่าที่ หลุดปาก มันเผลอ มันเผลอ มันเริ่มละ มันเริ่มละ จะมาละ ไม่ดี น้องขาเดี๋ยวว่าทรงนี้มันน่าจะได้ยาแล้วล่ะ จะลอง เจอรัก นั่นเล่นเลยเมื่อกี้ เจ๊กนี่ มันจะเข้า เดี๋ยว มันจะ พูดหลังจากพูดเสร็จเราเนี่ยเลิก ผมมา 1 2 3 4 5 6 7 จบละเป็นไง เป็นยังไงกันบ้าง ให้ทุกคนรู้ไว้นะ ว่าพอเพลงขึ้นทีไรมักมีซีนที่ดีเกิดขึ้นเสมอ ที่ดี ไม่โรแมนติกเศร้าใจก็อาจจะรุนระทึก มีบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ ใช่ มีบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ มันมีอินโทรเพลงขึ้นมา ตึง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 ก็เพียงแค่เราเดินลืมทุกๆอย่างครับ อ่ะ อีพีนี้เป็นไงบ้าง โอ้มีโหหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะมาก หลายอย่างเกิดขึ้นเยอะก ต้ ว่าน ต้น ช่วงแรก EP มีอะไรนะ อันจริงๆมันมีปมของยูด้วยที่แบบว่า ใช่ ได้เจอกับแม่นาคแล้วเป็นยังไงครับผม ก็ได้มาเขาเรียกว่าเหมือนคลายปมแล้วก็มากลับมาหาคนรักของเรามาจริง ๆ แล้วเราก็เหลือแค่คนรักของเราแค่คนเดียวแหละในชีวิต มันคือสุดท้ายคือคุณเลือกที่จะปล่อย ก็ป ใช่ ล่ ไหม อยใช่เรื่องที่จะปล่อย แล้วก็มาอยู่กับคุณไง ใช่ครับ ตอนต้น EP ก็ไปมาช่วยทำร้าน Don't Break My Heart ก็คือทุกคนก็กำลังยุ่งก็ แต่ว่าไปในทางที่ดีขึ้นนะว่าเราก็มาช่วยบริหารทำให้ร้านมันดีขึ้น อืม ส่วนทีมกับไปก็
เราก็ได้ไปเคลียร์ใจกัน แล้วเพราะว่าเราวางแผนว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหย่ากันละคุณทีมเขาก็ยอมหย่าแต่เขาบอกว่าเราอยากกินข้าวดีๆด้วยกันสักมื้อได้เคลียร์ใจกันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเราก็เคลียร์ใจกันไปแล้วก็เช้ามาเราก็กำลังจะไปหย่าทีมเขาล้มหัวฟาดพื้นเข้าโรงพยาบาล ซึ่งก็ล้มจริงๆแบบจริง คือทีมไม่ได้มีแผนการ ใช่ครับ หรือมี ไม่มีโดน อยู่น้อยก็รักกันดีแล้ว ตอนนี้แบบว่ารักกันดี รักกันดี แต่ว่าจะมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวว่า ก็ใช่ครับผม EP นี้เนื้อค่อนข้างเยอะ ครับ คือเรียกได้ว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วคือถึงจะล้มหัวฟาดหรือเพิ่งหย่ากันไป แต่ว่าไปก็เผลอเรียกทิมว่าที่รักเหมือนว่ามันยังมีอยู่เชื้อมันยังอยู่ข้างในเชื้อมันยังอยู่ข้างใน เรามาติดตามกันต่อได้ เชื้อความรัก คือเรามาติดตามกันต่อได้ เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันต่อ ครับผม ทีมไปเขาจะดีกันหรือเปล่า ครับผม ยูนอตหรือเขาจะหย่าแล้วเขาไม่อยู่กันอีกต่อไป ใช่ผม แล้วยูนอตเนี่ยเขาจะแต่งงานกันกี่โมง ติดตามได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 นะครับ My Romance Scammer นะครับ ทาง JMM 25 ครับ ครับผมดูย้อนหลัง 3:30 ทาง VTV เท่านั้นครับ ครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมมาใส่ My Romance Scammer EP นั้นๆกันด้วยนะครับ และฝากเพลง Original Soundtrack ของพวกเราด้วยนะครับผมเพลงวางใจกับรักหรอกครับผม ครับผมฝากด้วยครับ ไปเลยครับ บาย